หนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งครับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนนับล้านและถ้าคุณผู้ฟังได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมครับคุณจะเข้าใจเหตุผลในการมีชีวิตมากขึ้นผ่านความลับทั้ง5ข้อนี้ในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ The Five Secrets You Must Discover Before You Die ความลับทั้ง5ข้อคืออะไรแล้วทำไมคุณจะต้องค้นหาให้เจอก่อนตายด้วยผมจะขอเล่าถึงที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับเป็นของดรจอห์นไอโซเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกนำไปทำสารคดีครับซึ่งดรจอห์นไอโซได้นำอาสาสมัครจำนวน235คนซึ่งคุณสมบัติก็คือจะต้องมีอายุเกิน60ปีครับเพราะหลายประสบการณ์เขาเรียกว่าหลายปัญญาของมนุษย์จะเกิดขึ้นผ่านช่วงเวลาซึ่งดรจอห์นครับนำอาสาสมัครทั้ง235คนนี้มาในห้องประชุมด้วยกันแล้วก็ถามว่าหากต้องการให้คำแนะนำการใช้ชีวิตกับคนรุ่นหลังพวกเขาจะแนะนำว่าอย่างไรทุกท่านเชื่อไหมครับว่าจำนวน235คนพอเขาต้องให้คำตอบเหล่านั้นมีความคล้ายคลึงกันครับแล้วพอสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาครับด้วยความที่แต่ละคนขึ้นชื่อว่าผ่านโลกมามากมีอายุตั้งแต่60ถึง105ปีครับและสิ่งที่ได้เจอเลยก็คือยิ่งพอเราอายุมากขึ้นเราจะเริ่มมีโอกาสได้ตกผลึกประสบการณ์แล้วก็ปรัชญาการใช้ชีวิตมากขึ้นเขาต้องการความสงบมากขึ้นเขาเริ่มรู้แล้วว่าทุกอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดวัยรุ่นวัยเรียนแล้วก็ทำงานเขาได้ค้นพบอะไรหลายอย่างมากและผมชอบส่วนที่เขาได้เขียนปิดท้ายไปมากเขาบอกว่าจากประสบการณ์นับไม่ถ้วนจาก 15,000 คนเหลือ235คนจากที่เขาได้คัดเลือกมาดังนั้นบทเรียนเหล่านี้จะเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าจากประสบการณ์ชีวิตรวมกันแล้วเกินกว่า 18,000 ปีครับมาดูกันว่าความลับทั้ง5ข้อนั้นคืออะไรผมจะแบ่งการสรุปออกเป็น2ส่วนเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆส่วนในยังมีส่วนที่3จะเป็นสิ่งที่พวกเขาได้พูดถึงกันแล้วอยากให้คุณผู้ฟังได้ลองตีความกันเองเราจะมาเริ่มที่ส่วนแรกกันครับส่วนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของเพราะอะไรบางคนค้นพบความหมายในชีวิตแล้วตายอย่างมีความสุขในขณะที่บางคนมีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็นแล้วก็ไม่มีความสุขแล้วก็จากโลกนี้ไปด้วยความเสียดายอะไรคือความแตกต่างระหว่างคนทั้งสองประเภทนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนะครับสมมุติเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของคุณแล้วคุณอยากจากไปแบบไหนระหว่างจากไปด้วยความสงบรู้สึกว่าชีวิตนี้ใช้คุ้มแล้วได้ทำสิ่งที่อยากทำได้มีความสัมพันธ์ที่ดีมีความทรงจำที่นึกถึงแล้วมีความสุขกับแบบที่2เสียดายเสียใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ไม่ได้ทำเสียใจที่ตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองปรารถนาแล้วก็จำเป็นจะต้องอยู่อย่างเหมือนตายทั้งเป็นมาทั้งชีวิตคุณอยากจากโลกนี้แบบไหนครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเกือบ100%เลือกแบบแรกอยากจากโลกนี้ไปด้วยความสงบสุขเหตุผลก็คือความแตกต่างทั้ง2อย่างนี้ขึ้นอยู่กับ2อย่างที่1ความแตกต่างของความรู้และภูมิปัญญาครับความรู้กับปัญญาคือสิ่งที่แตกต่างกันหากคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะรู้เลยว่าอะไรจะทำให้คุณจากโลกนี้ไปอย่างสงบสุขความรู้ครับคือข้อมูลที่มนุษย์คนหนึ่งเก็บสั่งสมมาจะเยอะจะน้อยเท่าไหร่ก็ได้แต่สิ่งที่จะทำให้เราสามารถเอาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์คือสิ่งที่เรียกว่าภูมิปัญญาครับปัญญากับความรู้จึงไม่เหมือนกันมีความรู้เยอะก็ใช่ว่าจะมีปัญญาประมาณว่าบางความรู้คุณรู้เพื่อที่จะเอาไปข่มคนอื่นไม่ได้เอามาปรับใช้อะไรเป็นแบบนั้นแล้วปัญญามันก็ไม่เกิดนั่นเองดรจอห์นไอโซจึงเขียนไว้แบบนี้เลยครับหากอยากทราบวิธีใช้ชีวิตนี้ให้เต็มศักยภาพคุณจำเป็นต้องใช้ปัญญามากกว่าความรู้ครับความรู้สำคัญครับเพราะถ้าเราไม่มีความรู้เราจะไม่เข้าใจว่าโลกนี้มันมีแพทเทิร์นหรือรูปแบบการทำงานอย่างไรสังคมทำงานอย่างไรเราจะไม่รู้ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ครับแต่ในขณะเดียวกันมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณมีความรู้มากพอแล้วมีความรู้ที่ว่าเหลือแค่ต้องเอาไปลงมือทำโดยเฉพาะทุกวันนี้ครับในศตวรรษที่21เราเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมครับความรู้ของมนุษย์เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทุกๆ6เดือนแต่ในขณะที่ปัญญามันลดน้อยลงครับเพราะมันเกิดการแข่งขันกันมากขึ้นเราอยู่กับปัจจุบันน้อยลงเราเริ่มไหลไปตามกระแสแห่งความเร่งรีบจนลืมใช้ชีวิตนั่นเองดังนั้น
ปัญญาคือความสามารถในการเล็งเห็นว่าอะไรที่สำคัญและไม่สำคัญปัญญาคือการรู้ว่าอะไรที่คุณจะทำและไม่ทำส่วนความรู้ก็คือการสะสมข้อเท็จจริงนั่นเองครับจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับจนกว่าคุณจะรู้ว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญจนกว่าคุณจะรู้ว่าอะไรที่คุณจะทำและไม่ทำหากยังไม่ถึงจุดนั้นคุณจะไม่รู้ว่าความหมายของชีวิตคืออะไรโอ้โหตรงนี้ลึกซึ้งมากครับคุณผู้ฟังนี่คือข้อที่1ความแตกต่างระหว่างความรู้กับปัญญาซึ่งตรงนี้ผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับความรู้คือการสะสมข้อมูลส่วนปัญญาก็คือการรู้ว่าข้อมูลไหนจำเป็นข้อมูลไหนไม่จำเป็นและคุณจะเอาความจำเป็นเหล่านั้นมาก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรมันคือการสั่งสมประสบการณ์ด้วยครับส่วนหนึ่งนี่คือข้อที่1ข้อที่2สิ่งสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนต่างปรารถนาหากคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไรครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายตรงนี้ให้ฟังจากประสบการณ์และก็การสัมภาษณ์ของดร.จอห์นไอโซนะครับเขาเขียนไว้แบบนี้ครับจากประสบการณ์ของผมสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดได้แก่ 1. การแสวงหาความสุขและ 2. การแสวงหาความหมายของการมีชีวิตครับซึ่งตรงนี้เราสามารถอธิบายเพิ่มแบบนี้ความสุขเป็นคำที่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีความสุขไม่ต้องมีความเจ็บปวดไม่ใช่ครับมันคือความพึงพอใจในการมีชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อพูดถึงคำว่าการแสวงหาความสุขความหมายจริงๆก็คือมนุษย์ทุกคนล้วนอยากประสบกับความเบิกบานและความพึงพอใจในสภาวะขั้นลึกมันคือเรื่องของสภาวะนะครับเราอยากรู้ว่าเราได้ใช้ชีวิตเต็มที่แล้วหรือยังเราอยากประจักษ์ถึงความหมายของการเป็นมนุษย์ดังนั้นความสุขที่แท้จริงคือเรื่องของสภาวะครับมันคือสภาวะของการอิ่มเอมใจหรือความเบิกบานใจมันเลยได้ข้อสรุปอย่างนี้ครับความสำเร็จภายนอกที่มันจะเกี่ยวข้องกับพวกชื่อเสียงเงินทองหรือทรัพย์สินมันอาจยังไม่ได้ตอบโจทย์สภาวะภายในมากขนาดนั้นเพราะชื่อก็บอกอยู่ครับภายในส่วนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับภายนอกมันแค่มีอิทธิพลทางอ้อมกับโลกภายในนั่นเองหากคุณต้องการมีความสุขด้วยการพึงพอใจในชีวิตคุณต้องเริ่มจากข้างในครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วเราต้องทำอย่างไรกับอย่างที่2คือการรู้ความหมายในการมีชีวิตการมีเป้าหมายชีวิตนั่นเองเพราะถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้เรียนรู้ตำราความสำเร็จทุกเล่มครับก็บอกให้คุณตั้งเป้าหมายเพราะมันเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ลึกๆแล้วเราทุกคนปรารถนาเพียงแค่ว่าเราต้องหามันให้เจอด้วยตัวเองครับน้อยครั้งที่เราจะได้รับรู้คำตอบนี้จากการชี้นำจากผู้อื่นเราทำได้แค่รับคำแนะนำมาส่วนการค้นหาให้เกิดการตกผลึกให้เกิดการตื่นรู้จริงๆคุณจะต้องค้นหาไปทั้งชีวิตถ้าใครเจอแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งส่วนถ้าใครที่ยังไม่เจอก็นั่นแหละครับคือเหตุผลที่เรายังต้องมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะหาความหมายในการมีชีวิตของตัวเองนั่นเองนี่คือ2อย่างเป็น2ข้อที่ผมนำมาอธิบายให้คุณผู้ฟังว่าเหตุผลที่จะทำให้คุณจากโลกนี้ไปอย่างมีความสุขขึ้นอยู่กับ2อย่างนี้คุณจะต้องมีปัญญามากกว่าความรู้และอย่างที่2คุณจะต้องเข้าใจการเข้าถึงสภาวะความสุขและเข้าใจถึงความหมายของการมีชีวิตนั่นเองผมจะจบเฟสที่1ไว้เท่านี้ครับแล้วเฟสที่2จะเป็นจุดไคลแม็กซ์แล้วว่าคำตอบของ5ความลับที่คุณต้องค้นพบก่อนตายคืออะไรผมจะอยากให้คุณผู้ฟังตระหนักถึง4นี้นะครับหากคุณยังมีชีวิตอยู่คุณจะต้องหา5สิ่งนี้ให้เจออย่างแรกครับ be true to yourself follow your heart path and dreams จงซื่อสัตย์กับตัวท่านเสียตั้งแต่ตอนนี้จงค้นหาความปรารถนาจงเดินตามความปรารถนาตามสัญชาตญาณของท่านไปและความฝันของท่านจะอยู่ในที่แห่งนั้นคุณผู้ฟังครับนี่คือความลับข้อแรกหากคุณค้นหาข้อนี้ไม่เจอคุณจะไม่รู้ความหมายในการมีชีวิตนั่นเองผมชอบประโยคนึงที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือคุณต้องเดินตามหัวใจของตัวเองไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่าคุณปฏิเสธทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆทุกอย่างครับคุณอาจก่อความผิดพลาดในการเดินตามความฝันแต่ถ้าหากคุณได้กลับมาทบทวนตัวเองและพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอสุดท้ายแล้วคุณจะได้กลายเป็นคนที่คุณอยากเป็นสำหรับคำแนะนำจากการสัมภาษณ์คนที่มีประสบการณ์ในโลกนะครับเขาได้แนะนำก็คือเขารู้สึกเสียใจมากหากช่วงเวลาในการมีชีวิตเขาไม่ได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองปรารถนาคำว่าซื่อสัตย์กับตัวเองในที่นี้ครับมันคือการยอมรับความปรารถนาของตัวเองมันคือการเลือกที่จะเดินตามเส้นทางของตน
หากให้อธิบายถึงนิยามความสำเร็จมันก็เริ่มที่ข้อนี้ครับการซื่อสัตย์กับตัวเองคำว่าความสำเร็จความหมายจริงๆก็คือมันคือการใช้ชีวิตตามความเข้าใจและได้เดินตามเส้นทางของตนไม่ใช่การใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นคุณต้องตอบสนองความคาดหวังของตัวเองก่อนนั่นเองนั่นแหละครับถึงจะเท่ากับว่าคุณกำลังซื่อสัตย์กับตัวเองทีนี้มันก็จะมีอีกคำถาม3ข้อครับที่ว่าคุณกำลังซื่อสัตย์กับตัวเองอยู่หรือเปล่าเพราะตอนนี้คุณผู้ฟังบางท่านก็อาจจะเริ่มกังวลแล้วว่าแล้วทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตอยู่เราจริงใจกับตัวเองขนาดไหนเราจะมาดูที่คำถามทั้ง3ข้อนี้ครับคำถามข้อที่1ตอนนี้ท่านกำลังเดินตามหัวใจของตัวเองอยู่หรือไม่สมมติคุณผู้ฟังเขียนเป้าหมายอะไรมาสักอย่างเป้าหมายนั้นคุณเป็นคนเลือกหรือเปล่าคุณเลือกมาจากหัวใจของตัวเองจริงๆหรือไม่เพราะในโลกนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับบางครั้งเราทำตามเป้าหมายบางอย่างโดยที่เราเองอาจจะไม่ได้เลือกด้วยซ้ำแต่อาจจะเป็นเพราะความคาดหวังจากใครบางคนจนสุดท้ายพอเราสำเร็จในสิ่งนั้นเรากลับรู้สึกว่างเปล่าเป็นเพราะแบบนี้ครับเราไม่ได้เดินตามหัวใจของตัวเองนี่คือคำถามข้อที่1คำถามข้อที่2คุณกำลังจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตจริงๆอยู่หรือไม่ว่าท่านกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับลองนึกภาพว่าใน1วันคุณมีกิจวัตรอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆหรือไม่สำคัญคำว่าเรื่องสำคัญในที่นี้ก็คือจะต้องเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วเข้าใกล้เป้าหมายความสำเร็จของตัวเองมากขึ้นหากในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนกิจวัตรที่คุณทำมันไม่ได้ทำให้คุณเติบโตขึ้นเลยมันไม่ได้ทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จขึ้นเลยมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญครับมันเป็นแค่สิ่งที่คุณทำไปงั้นๆหากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่มันไม่ได้สำคัญเลยคุณจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันก็ไม่ได้สำคัญมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรซึ่งมันอันตรายมากครับดังนั้นลองถามตัวเองอีกรอบสิ่งที่คุณกำลังทำหรือคลิปที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆหรือเปล่าขอให้สำคัญแล้วกันนะครับนี่คือคำถามที่2คำถามที่3ครับคำถามข้อนี้สำคัญมากคุณผู้ฟังลองนึกดูว่าตัวเองมีนิสัยแบบไหนคาแรคเตอร์ของท่านเป็นอย่างไรตัวตนที่ท่านกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้เป็นตัวตนที่ท่านปรารถนาจริงๆหรือไม่คุณกำลังเป็นตัวของตัวเองอยู่หรือเปล่าครับข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราอาจจะบางครั้งเราก็ไม่ได้เป็นตัวเองบางครั้งเราก็เลือกที่จะพยายามเป็นคนอื่นแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับจากคำแนะนำของการสัมภาษณ์นี้เขาบอกเลยว่าคนที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองต่อให้เขาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเขาจะไม่ได้มาแค่อย่างหนึ่งความสุขครับเพราะเขาไม่สามารถเป็นสิ่งที่เขาเป็นจริงๆได้ชีวิตแบบนั้นมันช่างทรมานมันช่างเจ็บปวดและมันไม่ได้มีความสุขแต่อย่างใดโปรดหลังจากนี้หลังจากที่คุณผู้ฟังได้ถามคำถามนี้กับตัวเองขอให้คำตอบออกมาเป็นคุณได้ใช้ชีวิตตามตัวตนที่คุณต้องการคุณได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงเพราะทั้ง3คำถามนี้หากคุณตอบในทิศทางคำว่าใช่หมดเลยคุณกำลังซื่อสัตย์กับตัวเองอยู่ครับและถ้าคุณค้นหาความลับข้อนี้เจอคุณกำลังเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งหรือความสุขที่แท้จริงในชีวิตไปแล้วนี่คือข้อที่1นะครับ be true to yourself เรามาต่อที่ข้อที่2 leave no regrets you won't regret doing things but you will regret not doing things จงระวังความเสียดายท่านจะเสียใจในสิ่งที่ท่านไม่ได้กระทำมากกว่าสิ่งที่ท่านได้ตัดสินใจกระทำลงไปแล้วคำว่าความเสียดายในที่นี้ครับคือสิ่งที่คนที่ผ่านโลกมามากจากการสัมภาษณ์นี้แนะนำเลยว่าทำยังไงก็ได้อย่าปล่อยให้ชีวิตจมปลักอยู่กับความเสียดายมนุษย์มักจะเสียดายกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำต้องการปรารถนาแต่กลับโดนฉุดรั้งไม่ว่าจะเป็นจากผู้อื่นหรือจากความกลัวของตัวเองสุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้ลงมือทำและเขาก็เสียใจไปทั้งชีวิตซึ่งมันทรมานมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าวันหนึ่งคุณผู้ฟังจะเริ่มรู้ตัวว่าคุณมีเวลาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่นานแล้วไอ้เจ้าความเสียดายนี่แหละครับจะเป็นสิ่งที่ก่อกวนจิตใจของคุณตลอดเวลาเลยในช่วงเวลานั้นและมันเจ็บปวดมากบางท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็อาจจะมีอายุเยอะพอสมควรแล้วน่าจะเข้าใจสิ่งนี้ดีแต่สำหรับคนที่ยังอายุน้อยแบบผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นจะไม่ค่อย
คำนึงถึงสิ่งนี้ครับแต่การที่เราได้รู้ความลับข้อนี้แหละครับจะทำให้เราจากโลกนี้ไปอย่างมีความสุขมาดูกันว่าเขาได้เขียนไว้ว่าอย่างไรน้ำตาอันขมขื่นที่สุดที่รดหลังหลุมศพคือน้ำตาที่เสียใจให้แก่วาจาที่ไม่ได้เปล่งและการกระทำที่ไม่ได้ทำนี่คือสิ่งที่คนเสียใจสูงสุดความลับข้อที่สองที่คุณจะต้องค้นหาก็คือคุณกำลังใช้ชีวิตที่จะทำให้ตัวเองเสียดายอยู่หรือไม่หากเป็นแบบนั้นโปรดอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเสียดายถ้าไม่อยากเสียดายคุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญครับคำว่าความกล้าหาญในที่นี้ก็คือการเอาชนะความกลัวเราทุกคนมีความต้องการใช่ไหมครับแต่บางครั้งเจ้าความกลัวหรือความลังเลสงสัยนี่แหละมันทำให้เราไม่ทำและพอเราไม่ทำเราก็เสียดายฉะนั้นตัวแปรที่สำคัญมากที่จะทำให้คุณผู้ฟังชนะสิ่งนี้คือความกล้าหาญคำว่ากล้าหาญต้องทำอย่างไรต้องสร้างอย่างไรลงมือทำครับอย่ารอให้ตัวเองพร้อมและลงมือทำอย่ารอให้ทุกคนมาบอกว่าคุณต้องทำแล้วค่อยทำอย่าครับไม่ต้องให้ทุกคนมาให้คำแนะนำหรือคอยผลักดันคุณสามารถเริ่มต้นทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอย่ารอโอกาสครับนั่นแหละครับคือความกล้าหาญมุ่งไปยังสิ่งที่ตนเองต้องการไม่ใช่วิ่งหนีสิ่งที่ตัวเองกลัวคุณต้องเอาชนะความผิดหวังที่มิอาจหลีกเลี่ยงให้ได้เพราะถ้ามนุษย์คนหนึ่งหรือตัวคุณผู้ฟังเริ่มมีความกล้าหาญเดี๋ยวความผิดพลาดในชีวิตมันจะเยอะขึ้นตามแต่มนุษย์ไม่ได้กลัวความผิดพลาดครับมนุษย์กลัวการเสียดายสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำมากกว่าไม่มีเหตุผลที่คุณจะกลัวความล้มเหลวเลยนั่นเองประสบการณ์ของผู้เขียนเองผมชอบส่วนนี้มากในตอนนั้นนะครับดร.จอห์นไอโซเขายังอยู่ในช่วงประถมในช่วงนั้นจะเป็นช่วงสงครามเย็นหรือโควอร์ครับมันจะมีการซ้อมรบนักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนก็จำเป็นที่จะต้องซ้อมหลบระเบิดใต้โต๊ะหลบนิวเคลียร์นะครับใต้โต๊ะซึ่งถ้านิวเคลียร์มาจริงๆมันก็ไม่พ้นในตอนนั้นครับโรงเรียนก็มีการส่งสัญญาณให้นักเรียนเข้าไปหมอบใต้โต๊ะเพราะเหมือนว่ามันจะมีภัยคุกคามเข้ามาเพื่อนๆในห้องของดร.จอห์นไอโซครับก็หมอบไปในโต๊ะหมดเลยแต่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับเพื่อนคนนี้ชื่อว่าเคนนี่เลือกที่จะเดินไปที่หน้าต่างเพื่อที่จะมองออกไปข้างนอกทีนี้ทุกคนก็งงครับเดี๋ยวไอ้เคนนี่แกทำอะไรของแกคุณครูก็ตะโกนบอกเคนนี่เลยว่าเคนนี่เข้ามาหลบใต้โต๊ะเดี๋ยวนี้มันอันตรายเดี๋ยวระเบิดมาเธอก็ตายพอดีเคนนี่ตอบว่าอะไรรู้ไหมครับคำตอบของเขาน่าคิดตามมากเคนนี่บอกว่าคุณครูครับถ้าระเบิดนิวเคลียร์มันมาจริงๆการที่เราไปหมอบใต้โต๊ะเราจะรอดจากระเบิดจริงๆหรอและถ้าหากผมจะต้องตายผมขอใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อดูความสวยงามของธรรมชาติและก็สิ่งที่อยู่ภายนอกไม่ดีกว่าหรอครับเคนนี่เป็นคนกล้าหาญไหมครับเราทุกคนควรเป็นแบบเคนนี่ครับอย่าเพิ่งหลงเชื่อทำสิ่งที่ทุกคนบอกว่ามันดีหรือว่าทุกคนบอกว่าอย่าทำมันอันตรายอย่าทำอะไรแบบนั้นเพียงเพราะว่าคนส่วนใหญ่บอกครับคุณจะต้องค้นหามันด้วยตัวเองคุณจะต้องกล้าหาญมากพอที่จะเดินออกไปดูหน้าต่างในยามที่ทุกคนกำลังหวาดกลัวระเบิดที่มันไม่ได้มีอยู่จริงด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นและนี่เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับที่ดร.จอห์นไอโซได้เขียนลงไปกับอีกข้อหนึ่งข้อนี้ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังจินตนาการกับตัวเองลองจินตนาการว่าอีกสักพักหนึ่งต่อจากนี้คุณผู้ฟังจะกลายเป็นคนชราคนหนึ่งผมคุณเริ่มงอกคุณเริ่มมีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าแล้วคุณก็ไปนั่งบนเก้าอี้โยกซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เข้าใจชีวิตหรือเริ่มผ่านโลกมามากแล้วคุณกำลังนั่งบนเก้าอี้โยกแล้วก็อาจจะถักไหมพรมอะไรตามภาษาของคนที่มีอายุมากแล้วนะครับหากคุณกำลังเป็นคนนั้นลองคิดถึงตัวคุณในวัยเด็กหรือตัวคุณในวัยรุ่นหรือตัวคุณในวัยทำงานก็ได้นะครับคุณอยากให้ตัวคุณในอดีตมีชีวิตอย่างไรทำอะไรเข้าใจชีวิตในรูปแบบไหนและสร้างความสำเร็จอะไรให้กับตัวเองบ้างลองจินตนาการในภาพที่คุณผู้ฟังกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกนะครับสิ่งนี้หากลองจินตนาการดูดีๆมันทำให้เราได้ย้อนกลับมามองตัวเองมากขึ้นผ่านมุมมองของตัวเราในตอนแก่ในอนาคตนั่นเองครับเขาจึงบอกว่าหากท่านกำลังเป็นคนฉลาดที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกแล้วกำลังมองตัวท่านเองในอดีตท่านอยากให้ตัวเองในอดีตสร้างเรื่องราวอะไรไว้ในชีวิตบ้างผมอยากให้ทุกท่านดื่มด่ำกับข้อนี้นะครับมันสำคัญมากกับข้อที่3การที่จะใช้ชีวิตโดยก้าวข้ามผ่านความเสียดายมันก็มีความหมายตรงตัวว่า
คุณจะต้องเสี่ยงมากขึ้นกล้าเสี่ยงครับอย่าใช้ชีวิตด้วยความที่ว่าคุณจะต้องประกันความเสี่ยงตลอดเวลาทุกอย่างจะต้องมั่นคงทุกอย่างจะต้องปลอดภัยโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้มีอะไรปลอดภัย 100%แต่ถ้าคุณไม่เสี่ยงเลยนั่นแหละครับคือความไม่ปลอดภัยเพราะคุณจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตคุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองคุณจะไม่ได้ซื่อสัตย์ของตัวเองซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับความลับข้อที่1ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องเสี่ยงมากขึ้นการทำอะไรสักอย่างด้วยการรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นมันก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงนะครับแต่ถามว่าต้องทำหรือเปล่าต้องทำครับเพราะส่วนสำคัญก็คือความหมายของการเสี่ยงมากขึ้นมันก็คือภาพสะท้อนที่ว่าคุณจะต้องทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังกลัวและพวกเขาก็จะมาฉุดรั้งคุณแต่คุณจะต้องทำต่อไปครับแล้วเดี๋ยวคุณจะค้นพบความลับข้อที่2เองกับอีกข้อหนึ่งแล้วถ้าเรามีสิ่งที่เสียใจในอดีตไปแล้วล่ะเราทำไปแล้วเราไปแก้ไขไม่ได้เราจะต้องทำอย่างไรเพราะความเสียดายนั้นมันก็อยู่ในตัวเรามาจนถึงทุกวันนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังนึกถึงปรัชญาข้อนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมมีโอกาสได้อ่านเจอจากคุณเดล คาร์เนกีอย่าร้องไห้เพราะนมหกเท่านั้นเลยครับในห้องเรียนหนึ่งครับคุณครูท่านหนึ่งเขานำขวดนมมาวางต่อหน้านักเรียนคุณครูก็บอกให้นักเรียนมองขวดนมขวดนี้ไว้สักพักหนึ่งคุณครูก็ตบขวดนมขวดนี้แหละครับให้ล้มลงนมก็หกลงอ่างแล้วก็ไหลลงท่อหายไปตามระเบียบคุณครูก็บอกกับนักเรียนว่านักเรียนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ขวดนมมันตั้งอยู่ตรงนี้มันเป็นแก้วที่สมบูรณ์นมมันสามารถดื่มได้แต่หลังจากที่ครูได้ตบนมแก้วนี้ให้หกลงไปนมมันได้ไหลลงท่อไปหมดแล้วครูไม่สามารถดื่มมันได้แล้วถึงครูจะอยากให้นมมันกลับมาครูก็ทำไม่ได้เพราะนมมันหกไปแล้วชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้เช่นกันอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็คือนมที่ถูกตบแล้วหกลงไปในท่อเธอไม่สามารถย้อนเอามันกลับคืนมาได้ไม่ว่าเธอจะเสียใจกับมันขนาดไหนมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยทางเลือกที่ดีที่สุดที่เธอควรจะทำต่อจากนั้นคือการ move on หรือก้าวข้ามผ่านความเสียดายแล้วไปทำสิ่งที่เธอต้องการใหม่เพราะอนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงและเธอสามารถควบคุมได้ผ่านปัจจุบันนี้ส่วนอดีตที่เกิดขึ้นมันเกิดไปแล้วนมมันได้หกไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกที่เธอเสียใจกับมันมันก็คือนมที่หกไปแล้วโปรดอย่าร้องไห้เพราะนมหกไม่ว่าพวกเธอจะร้องให้ตายขนาดไหนนมมันก็ไม่กลับคืนมานี่คือวิธีเอาชนะความเสียดายในชีวิตครับคุณผู้ฟังมันเป็นความจริงที่มันเรียบง่ายมากครับแต่บางครั้งเรากลับลืมสิ่งนี้ไปและแน่นอนครับถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจปรัชญานี้คุณจะไม่เสียใจและคุณจะไม่เสียดายกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วแล้วคุณไปแก้ไขอะไรไม่ได้คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าแทนอย่าร้องไห้กับอดีตครับอย่าร้องไห้เพราะนมหกนั่นเองนี่คือความลับข้อที่2ครับจงอย่าใช้ชีวิตอยู่กับความเสียดายความลับข้อที่3ที่เราจะมาพูดถึงกันครับเป็นอีกข้อหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เขาผ่านโลกมาเยอะจะแนะนำสิ่งนี้ become love love is life no love equals no life จงเลือกที่จะรักความรักก่อเกิดชีวิตเสมอจงเลือกที่จะรักเพื่อนมนุษย์จงเลือกที่จะรักชีวิตจงเลือกที่จะรักโลกใบนี้ซึ่งคำว่ารักในที่นี้นะครับเราอาจจะต้องมาอธิบายกันระดับหนึ่งความรักในที่นี้ครับไม่ใช่เรื่องของกามารมณ์ครับแต่เป็นการเลือกที่จะมองโลกด้วยจิตใจที่เปิดกว้างมันคือการใช้ชีวิตหรือการแสดงออกด้วยความรักตัวเรามีพลังอำนาจในการควบคุมสิ่งนี้ครับคุณผู้ฟังเช่นเราไม่มีทางสามารถไปบอกให้ใครคนหนึ่งมารักเรายิ่งบังคับผลลัพธ์มันจะยิ่งตรงกันข้ามมันย้อนแย้งกันใช่ไหมครับแต่เราสามารถเลือกให้ตัวเราเองเลือกที่จะรักผู้อื่นได้ครับรักโลกใบนี้ก็ยังได้ดังนั้นเรื่องของความรักครับมันเป็นเรื่องสภาวะจิตใจของเราเช่นกันมันคือทัศนคติที่เรามีในชีวิตของตัวเองหากคุณใช้ชีวิตด้วยความรักก็เท่ากับว่าคุณค้นพบความลับข้อที่3และคุณจะมีความสุขแน่ๆครับถ้าคุณค้นพบข้อนี้ทำไมความรักมันถึงสำคัญผมจะนำบทเรียนหนึ่งจากหนังสือ Power vs Force ของดร. Hawkins มานะครับคำว่าสภาวะความรักของมนุษย์มันคือสภาวะชั้นสูงนะครับสำหรับมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขความรักที่มันบริสุทธิ์หรือความรักที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมันคือสภาวะชั้นสูงมากๆนะครับและเมื่อมนุษย์คนหนึ่งครับสามารถ
รักบางสิ่งบางอย่างหรือรักใครสักคนด้วยความรักแบบบริสุทธิ์แสดงว่าสภาวะทางใจของคนคนนั้นอยู่ในระดับที่สูงและเขาจะมีความสุขครับสิ่งนี้มันมหัศจรรย์มากและมีอีกประสบการณ์หนึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับเป็นคุณพ่อของชายชราท่านหนึ่งเขาได้เล่าเอาไว้แบบนี้คุณพ่อของเขาในวันสุดท้ายของชีวิตท่านไม่ได้พูดถึงทรัพย์สินเลยท่านไม่ได้พูดถึงความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงของตัวเองเลยแต่สิ่งที่ท่านพูดถึงและท่านทำก็คือท่านนำรูปภาพที่เป็นประสบการณ์ของครอบครัวมาวางรอบๆแล้วพาทุกคนในครอบครัวมาดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอย่างยิ่งถึงแม้เขากำลังจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วก็ตามในวันสุดท้ายของชีวิตครับคุณผู้ฟังจะจำไม่ได้เลยว่าคุณมีเงินเท่าไหร่คุณเสียเงินไปเท่าไหร่คุณก็จะจำไม่ได้คุณมีชื่อเสียงมากขนาดไหนคุณจะไม่จำด้วยซ้ำแต่คุณจะจำได้แน่ๆว่าคุณได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมิตรภาพที่ดีกับใครไว้บ้างเพราะมิตรภาพที่ดีก็คือภาพสะท้อนของความรักเพื่อนมนุษย์กันเองครับนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณหลับอย่างสงบครับคุณผู้ฟังดังนั้นคำถามที่มันสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือทุกวันนี้คุณได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆหรือความรักที่บริสุทธิ์ต่อผู้อื่นแล้วหรือยังสิ่งนี้พูดเหมือนง่ายนะครับแต่บางครั้งเราก็หลงลืมในสิ่งนี้เราเลือกที่จะหวงแหนผลประโยชน์ของตัวเองเราเลือกที่จะปล่อยให้อีโก้และความเห็นแก่ตัวมาครอบงำความรักในตัวเราเองแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความรักได้เราจะเอาชนะข้อจำกัดด้านความทุกข์แทบทั้งหมดเลยครับดังนั้นความลับข้อที่3ขอให้ท่านใช้ชีวิตด้วยความรักลองมองดูว่าคุณได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆได้ฝากความสัมพันธ์ดีๆไว้กับผู้คนในโลกนี้มากน้อยเพียงใดและถ้าหากพูดถึงเรื่องของความรักมันก็จะเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ใช่ไหมครับทำอย่างไรคุณถึงจะมีความรู้สึกดีในด้านความสัมพันธ์ผมจะเอากฎข้อนี้มาให้ครับเมื่อท่านมองหาข้อดีของผู้อื่นมากกว่าข้อเสียท่านจะพบกับความสุขสำราญผู้คนจะยินดีต้อนรับท่านในทุกหนทุกแห่งเพียงแค่ท่านมองข้อดีของคนมากกว่าข้อเสียครับเหตุผลเป็นแบบนี้ครับปัญหาความสัมพันธ์ส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราใกล้ชิดกับใครมากขึ้นบางคนก็อาจจะเป็นคู่รักแรกๆเรามักจะมองข้อดีแต่พอคบไปเรื่อยๆข้อเสียของเขามันอาจจะมีอยู่เท่าเดิมเลยเพียงแค่ว่าเรารู้สึกว่ามันชัดขึ้นจนท้ายที่สุดเราลืมมองข้อดีของคนไปเลยมองแต่ข้อเสียและสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อจากนั้นเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เราไม่มีความสุขเลยเรารู้สึกเป็นทุกข์มากทั้งที่ความเป็นจริงต้นเหตุอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวผู้อื่นเลยครับอยู่ที่เราเองที่เราเลยครับนี่คือข้อเดียวที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังลองฝึกนะครับแล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตด้วยความรักมากขึ้นมองหาข้อดีของคนกับอีกข้อหนึ่งการต่อสู้ในชีวิตบางครั้งมีทั้งขาขึ้นและขาลงในทุกๆการต่อสู้มันทำให้เราหลงลืมเรื่องของมิตรภาพไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามความสำเร็จตัวเลขสมุดบัญชีธนาคารไม่ได้ชี้วัดความสำเร็จของท่านแต่คนที่ท่านได้พบเจอและได้ส่งอิทธิพลต่อพวกเขาต่างหากที่เป็นเครื่องวัดความสำเร็จที่แท้จริงครับประโยคนี้ครอบคลุมในเรื่องของความลับข้อที่3เลยทีนี้เราจะมาต่อกันที่ความลับข้อที่4ที่คุณต้องค้นให้พบ Live in the moment the present is all you have so don't take it for granted จงอยู่กับปัจจุบันมันคือสิ่งเดียวในชีวิตที่ท่านมีอย่าเผลอใช้มันอย่างไม่รู้คุณการอยู่กับปัจจุบันครับหากสมมุตินะครับถ้ามนุษย์คนหนึ่งไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยเขาจะไม่มีความสุขเลยครับไม่มีเลยการอยู่กับปัจจุบันหมายถึงอะไรการอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการรับรู้สภาวะณที่แห่งนั้นตอนนั้นเวลานั้นและที่สำคัญอย่างยิ่งเลยคือมันก็คือสิ่งเดียวที่เรามีครับมันคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ปัจจุบันผมจะถามคุณผู้ฟังเลยว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่มือของคุณอยู่ที่ไหนลมหายใจของคุณร้อนหรือเย็นเสียงที่อยู่รอบๆตัวคุณเป็นอย่างไรถ้าลองสัมผัสผ่านประสาทสัมผัสนะครับนั่นแหละครับก็คือหนึ่งในรูปแบบของการอยู่กับปัจจุบันคุณจะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากสำหรับชีวิตอย่างมนุษย์นะครับจงใช้ชีวิตราวกับว่าคุณกำลังจะได้เห็นอาทิตย์อัสดงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วการได้มองดวงอาทิตย์กำลังตกในครั้งนั้นจะเป็นครั้งที่สวยงามที่สุดถ้าคุณสร้างสภาวะการอยู่กับปัจจุบันได้ครับ
ซึ่งจากการสัมภาษณ์คน235คนนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาได้เจอตรงนี้ผมจะขออ่านให้ฟังนะครับหนึ่งในวลีที่ได้ยินบ่อยที่สุดในการสนทนากว่า200ครั้งคือเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินแล้วมันยังมีอีกคำพูดหนึ่งครับซึ่งลึกซึ้งมากตอนที่คุณยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเวลา60ปีมันดูเหมือนยาวนานชั่วนิรันดร์แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณอายุ60เท่านั้นแหละคุณจะตระหนักเลยว่ามันแค่ชั่วพริบตาเดียวครับ พริบตาเดียวซึ่งมันเร็วมากจริงๆเรามักจะเชื่อว่าเรามีเวลาล้นเหลือแต่ไม่นานเราทุกคนจะเริ่มตระหนักว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราจะรู้เลยว่าชีวิตนี้ทำไมมันสั้นเหลือเกินคุณผู้ฟังครับคือผมมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณตาคุณยายของผมชอบคุยกับคนที่เขามีอายุมากเพราะเขาดูผ่านโลกมาเยอะทุกคนครับบอกเป็นเสียงเดียวกันพออายุเริ่มแก่เวลามันผ่านไปไวเหลือเกินจากที่ตอนวัยรุ่นรู้สึกว่ามันเหมือนชีวิตเราจะอยู่เป็นนิรันดร์เพราะ60ปี80ปีมันเป็นอะไรที่ยาวมากแต่พอคุณเริ่มแก่แล้วเท่านั้นแหละเวลาในแต่ละวันมันจะมีความหมายมหาศาลครับแค่ได้ตื่นขึ้นมามองเห็นคนในครอบครัวได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมันคือของขวัญที่เงินตีมูลค่าไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยซึ่งในตอนนี้คุณผู้ฟังเรากำลังมีชีวิตอยู่ครับเรายังมีเวลาใช้ชีวิตอยู่คำถามคือเราได้ใช้เวลาเหล่านั้นอย่างรู้คุณค่าแล้วหรือยังถ้ายังก็แค่เปลี่ยนครับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นมากขึ้นในแต่ละวันที่คุณได้ตื่นนอนมาแสดงความขอบคุณแล้วหรือยังได้ดีใจที่คุณได้ตื่นมามองโลกใบนี้อีกวันหนึ่งแล้วหรือยังมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับแต่ความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับเมื่อมันสะสมกันเยอะๆเข้ามันคือความพึงพอใจชั่วนิรันดร์ในการมีชีวิตเลยและนี่เป็นที่มาของเหตุผลความลับข้อที่4ครับหากชีวิตผันผ่านรวดเร็วฉะนั้นหนึ่งในเคล็ดลับความสุขก็คือใช้ประโยชน์จากเวลาที่มีอยู่ให้มากกว่านี้หาวิธีทำให้แต่ละวันกลายเป็นของขวัญอันประเสริฐเฮนรี่เดวิดทอโรเรียกสิ่งนี้ว่าการปรับปรุงปัจจุบันอันแสนสำคัญเมื่อได้ฟังเรื่องราวชีวิตของผู้คนจึงสรุปได้เลยว่าการอยู่กับปัจจุบันให้เป็นนี่แหละคือความลับข้อที่4ที่ท่านจะต้องหาให้เจอครับทีนี้เรามาที่ความลับข้อสุดท้ายกัน Give more than you take you don't remember with what you take but what you give จงเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับท่านไม่ได้ถูกจดจำว่าท่านได้รับสิ่งอะไรมาแต่ท่านจะถูกจดจำว่าท่านได้ให้อะไรกับใครไปบ้างผมจะสรุปง่ายๆได้เลยครับโลกจะไม่จำคุณเลยว่าคุณได้รับอะไรมาคุณมีอะไรเท่าไหร่โลกไม่สนแต่โลกจะสนใจอย่างยิ่งเมื่อคุณได้เริ่มให้อะไรบางอย่างกับใครไปไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนแต่การให้นั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกจดจำมากกว่าการรับเสมอครับทำไมการให้ถึงสำคัญการให้มันคือสภาวะที่มนุษย์คนหนึ่งเอาชนะอีโก้เอาชนะความเห็นแก่ตัวและเอาชนะความหยิ่งพยองของตัวเองเพื่อที่จะให้บางสิ่งบางอย่างกับผู้อื่นมันเป็นสภาวะที่สูงมากนะครับเป็น elevated emotion เป็นความรู้สึกที่ถูกยกระดับขึ้นมาแล้วผมชอบสิ่งหนึ่งที่คุณมาร์ตินลูเทอร์คิงได้กล่าวเอาไว้ก็คือคนผู้หนึ่งยังไม่ถือว่าเริ่มต้นชีวิตจนกว่าเขาจะหลุดออกจากขอบเขตคับแคบแห่งการสนใจแต่เรื่องของตนไปสู่ความสนใจที่กว้างไกลขึ้นของเพื่อนมนุษย์เลยได้ข้อคิดแบบนี้เลยครับจนกว่าคุณผู้ฟังจะเริ่มมีเป้าหมายบางอย่างที่อยากทำเพื่อผู้อื่นหรือทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองหากคุณยังหาสิ่งนั้นไม่พบก็เท่ากับว่าคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตครับเป็นแบบนั้นเลยเมื่อมนุษย์เริ่มมีเป้าหมายบางอย่างเพื่อที่จะให้หรือทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เขาจะรู้ความหมายในการมีชีวิตอยู่ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับเฟสที่1ครับความหมายในการมีชีวิตก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ลึกๆแล้วต่างต้องการทั้งสิ้นผมเลยอยากจะให้คุณผู้ฟังมาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเพื่อที่จะหาความเป็น giver ในตัวเองนะครับความเป็นผู้ให้อย่างแรกคือผมจะให้คุณผู้ฟังจินตนาการในงานศพของคุณผู้ฟังครับในที่อย่างนั้นมีคนอยู่นับร้อยนับพันคนเป็นงานที่เป็นงานของคุณเองคุณเป็นวิญญาณดวงหนึ่งที่กำลังล่องลอยไปเห็นโลงศพหรือหลุมศพของตัวเองมีรูปของคุณตั้งอยู่ทีนี้คุณก็ทำใจได้แล้วคุณเลยอยากจะหันไปมองดูซิว่ามีใครมางานศพของคุณบ้างทีนี้แหละครับในงานศพของคุณใครจะไปงานศพของคุณบ้างมีกี่คน
คนเหล่านั้นเมื่อไปเขาแสดงความไว้อาลัยของคุณขนาดไหนเขาพูดถึงคุณอย่างไรในที่แห่งนั้นเพราะเวลาเราไปงานศพเราก็มักจะรำลึกถึงผู้ที่ไม่อยู่แล้วเราจะพูดคุยกันว่าเขาได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไว้บ้างคุณอยากจะให้คนในที่อย่างนั้นพูดอย่างไรครับข้อนี้ถ้าคิดดูดีๆนะครับคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าการใช้ชีวิตด้วยความรักคืออะไรเพราะถ้าเรารู้ว่าเราอยากให้ใครไปงานศพของเราและคนเหล่านั้นเราอยากให้พวกเขาไว้อาลัยเราอย่างไรจงทำดีกับพวกเขาเสียตั้งแต่วันนี้ครับตั้งแต่วันนี้พวกเขาจะจดจำในสิ่งที่ท่านให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณผู้ฟังได้ให้อะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาไปในทางที่ดีขึ้นคุณจะภาคภูมิใจมากหากในงานศพเขาพูดสรรเสริญคุณจงทำดีกับพวกเขาครับนี่คือส่วนที่หนึ่งเป็นคำถามข้อที่หนึ่งเป็นการจินตนาการให้คุณผู้ฟังเข้าใจตัวเองมากขึ้น2ครับเมื่อเจอทางแยกระหว่างความสัมพันธ์และผลประโยชน์ท่านเลือกอะไรในชีวิตนะครับมันจะมีทางเลือกหนึ่งที่บางครั้งมันก็ยากมากระหว่างผลประโยชน์กับความสัมพันธ์เช่นในการเจรจาหรือในการร่วมงานกันครั้งหนึ่งคุณจะต้องเสียผลประโยชน์นี้เพื่อรักษาความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณไม่สนใจความสัมพันธ์คุณต้องการผลประโยชน์ตอนนี้เลยคุณจะเลือกทางไหนดีผมอาจจะตอบไม่ได้นะครับว่าทางเลือกไหนดีกว่ากันในช่วงเวลานั้นแต่ผมตอบได้แน่ๆว่าในวันสุดท้ายของชีวิตคุณจะพึงพอใจกับตัวเลือกไหนมากกว่ากันเมื่อถึงทางเลือกหนึ่งคุณจะเจอทางเลือกระหว่างผลประโยชน์ที่หอมหวานกับความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรภาพอันดีโปรดครับอย่าแลกความสัมพันธ์หรือมิตรภาพที่ดีเพียงเพราะผลประโยชน์เพราะถึงคุณจะได้ผลประโยชน์มาแต่ระยะหลังๆคุณจะไม่มีความสุขกับผลประโยชน์นั้นเลยหรือถ้าเป็นไปได้รักษาทั้งสองอย่างไว้ก็ได้ครับในโลกเราสามารถทำแบบนั้นได้เพียงแค่ว่าคุณจะต้องเอาชนะความเห็นแก่ตัวของตัวเองให้ได้เสียก่อนเท่านั้นเองสิ่งนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้แล้วก็ติดกับดักครับเวลาเจอผลประโยชน์คนจำนวนมากปล่อยให้ความโลภมาบงการโดยไม่สนใจเลยว่าอีกฝ่ายจะคิดอย่างไรคนที่เราไปร่วมงานด้วยเขาจะรู้สึกอย่างไรจนท้ายที่สุดมันกลายเป็นความทุกข์ด้านความสัมพันธ์จำได้ไหมครับวันสุดท้ายของชีวิตคุณจำไม่ได้หรอกว่าคุณได้เงินมาเท่าไหร่คุณจำไม่ได้หรอกคุณมีผลประโยชน์อะไรคุณจำไม่ได้เลยแต่คุณจะจำได้แน่ๆว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครไว้บ้างนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ขอให้เลือกความสัมพันธ์มาก่อนผลประโยชน์นั่นเองสุดท้ายนี่ครับจงรู้จักใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อตนเองแล้วท่านจะพบกับความหมายแห่งการมีชีวิตอยู่ตั้งแต่วันนั้นเลยเป้าหมายที่คุณเขียนอยู่ในตอนนี้ลองเพิ่มสักข้อหนึ่งหรือถ้ามีอยู่แล้วก็ดีนะครับที่ทำเพื่อคนอื่นหรือทำเพื่อสังคมหรือเพื่อที่จะพัฒนาโลกใบนี้หากท่านมีธุรกิจอยู่ลองถามดูว่าธุรกิจที่ท่านกำลังบริหารอยู่สร้างคุณค่าอะไรให้ผู้คนบ้างทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นอย่างไรได้บ้างเท่านั้นเลยครับถ้าคุณตอบคำถามนี้ได้คุณจะรักงานที่ตัวเองทำมากขึ้นมหาศาลถึงแม้มันจะเป็นงานเดิมก็ตามแต่ทั้งหมดเริ่มต้นมาจากความคิดนั่นเองครับนี่คือความลับทั้ง5ข้อที่คุณผู้ฟังต้องค้นให้พบนะครับไม่ต้องก่อนตายก็ได้ครับตอนนี้น่าจะต้องรีบค้นหาให้เจอผมจะสรุปทีละข้อนะครับข้อที่1จงใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์จงจริงใจกับตัวเองอย่าหลีกหนีสัญชาตญาณของตัวเองเด็ดขาดสัญชาตญาณจะบอกท่านเสมอว่าท่านควรจะทำอะไรข้อที่2อย่าปล่อยให้ชีวิตจมปลักอยู่กับความเสียดายหากคุณอยากทำอะไรอย่าสนใจความกลัวสนใจความกล้าหาญอย่าหลีกหนีสิ่งที่คุณกลัวแต่จงเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆหรือถ้าคุณมีเรื่องที่เสียดายอย่าร้องไห้เพราะนมหกมันได้ผ่านพ้นไปแล้วคุณเอามันกลับคืนมาไม่ได้คุณแค่ต้องทำปัจจุบันให้ดีเพื่อสร้างอนาคตที่มันดียิ่งกว่าเดิมความลับข้อที่3ครับจงใช้ชีวิตด้วยความรักด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างรักในเพื่อนมนุษย์รักในโลกใบนี้และจงรักในการมีชีวิตความลับข้อที่4ครับอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่ท่านมีสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะอายุ60เรามักจะคิดว่าเรามีชีวิตเหลือเฟือแต่เมื่อถึงจุดนั้นเราจะตระหนักรู้ได้โดยอัตโนมัติว่าชีวิตมันสั้นแสนสั้นไม่ต่างจากกระพริบตาเลยและสุดท้ายกับข้อที่5จงเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับท่านจะถูกจดจำในสิ่งที่ท่านให้ไม่ใช่สิ่งที่ท่านได้ไปรับมา
จงเป็นผู้ให้นั่นเองครับสุดท้ายนี้ผมจะเอาบทเรียนจากทั้ง200กว่าท่านนะครับ235ท่านว่าในแต่ละสิ่งที่พวกเขาพูดว่าอย่างไรผมจะนำมาบางข้อนะครับเพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้ตกผลึกความคิดได้ลึกซึ้งมากขึ้นหากพวกเขาจะต้องมานั่งแนะนำว่าควรใช้ชีวิตอย่างไรพวกเขาจะแนะนำว่าอย่างไรคนแรกที่ผมจะนำมาพูดถึงครับคุณโดนัลด์คลายเป็นนักจิตวิทยาในวัย84ปีนักจิตวิทยาท่านนี้ได้ฝากฝังความรู้เอาไว้ว่าจงเข้าใจเสียเถิดว่าคุณเกิดมาพร้อมกับความสามารถที่จะอยู่ในโลกใบนี้โดยไม่ต้องฝากชีวิตไว้กับสถานการณ์ภายนอกเลยไม่ต้องเลยครับคุณมีอำนาจเหนือกว่าสถานการณ์บางครั้งคุณไม่ต้องจริงจังกับตัวเองมากเกินไปก็ได้อย่าไปยึดติดอยู่กับความคิดในสมองความคิดเหล่านั้นบางครั้งมันก็อาจไม่ได้ตรงกับโลกแห่งความเป็นจริงนี่คือประโยคแรกนะครับคนที่2ครับแอนโทนีฮอลแลนด์ครับนักแสดงในวัย86ปีจงจำไว้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าครับอาจจะเป็นจักรวาลพลังธรรมชาติอะไรก็ตามเราคือส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านั้นจงถ่อมตัวนั่นเองครับคนที่3ครับคุณเจมส์ออทรีกวีและนัทประพันธ์วัย73ปีการจะมีชีวิตที่มีเจตนารมณ์มากขึ้นคุณต้องปล่อยวางสิ่งที่สังคมและผู้คนคาดหวังมองเข้าไปในตนเองด้วยวิธีการบางอย่างคุณอาจจะสวดภาวนาหรือทำสมาธิเพื่อสำรวจว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณและเมื่อคุณค้นพบแล้วก็แค่มุ่งหน้าทำตามนั้นนั่นเองคนต่อไปครับวัยเฉียด94ปีคุณจอห์นบอยเป็นจิตรกรเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นเพราะถ้าคุณรู้จักรักความรักจะพาคุณไปได้ทุกที่ทุกทางมองหาสิ่งดีๆในตัวผู้อื่นเสมอนี่คือคำแนะนำจากคนที่ผ่านโลกมาเกือบ100ปีนะครับคนต่อไปครับคุณไอรินลินเซ่วัย78ปีมองหาความดีในตัวคนเสมอแล้วคุณจะไม่มีทางเสียใจทุกคนบนโลกนี้มีความดีงามอยู่ในตัวจงอย่าอิจฉาผู้อื่นเพราะคุณได้รับของขวัญและพรที่แตกต่างกันออกไปข้อนี้ผมชอบมากเลยไม่จำเป็นต้องอิจฉาผู้อื่นครับเพราะเมื่อถึงวันหนึ่งคุณก็จะได้สิ่งที่เป็นของคุณที่เป็นของขวัญของตัวเองนั่นเองไม่ต้องไปอิจฉาครับเท่านั้นเลยครับเพราะของขวัญของผู้อื่นมันคือสิ่งที่เขาควรได้รับเราเองก็มีเช่นกันคนต่อไปครับคุณเอสเธอร์วัย89ปีจงใช้ชีวิตทุกวันตามที่มันเป็นไม่ต้องห่วงว่าอะไรจะเกิดวันพรุ่งนี้จะดูแลตัวมันเองหากคุณกำลังเครียดกับอนาคตที่มาไม่ถึงลองใช้ประโยคนี้ก็ได้ลองปล่อยให้ตัวคุณในอนาคตจัดการเองแล้วกันประมาณว่าปล่อยวางบ้างก็ดีครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดรู้จักยอมรับและรอให้วันพรุ่งนี้มาถึงอย่าหมดหวังนั่นเองจงมีความหวังครับคนต่อไปครับคุณมารีวัย87ปีจงเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นไม่มีทางที่คุณจะผิดพลาดพลัดหลงหากเดินบนเส้นทางนี้หากลองวิเคราะห์ดูดีๆนะครับใครที่จะเข้าใกล้หลักร้อยจะเริ่มให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาจะจดจำคือความสัมพันธ์คนต่อไปที่ผมจะพูดถึงครับอลิสเรดวัย97ปีสั้นๆกระชับแต่ลึกซึ้งจงหาความสุขจากทุกวันจงผูกมิตรอย่าต่อล้อต่อเถียงไม่ต้องไปเถียงกับใครสิ่งนี้เขาอาจจะหมายอย่างนี้เลยครับการไปโต้เถียงกับผู้อื่นมันคือการทำลายมิตรภาพดีๆนี่เองถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ได้มีเรื่องที่คุณจะไปต้องโต้เถียงกับเขาเลยเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์ยิ่งโต้เถียงยิ่งเป็นการทำลายความสัมพันธ์มากกว่านั่นเองคุณต่อไปครับคุณพ่อจอห์นเอ็ดเวิร์ดบราวน์บาทหลวงนิกายคาทอลิกวัย89ปีจงเรียนรู้ให้สุดกำลังฟังผู้ให้คำแนะนำที่เก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้และสวดขอให้พระเจ้านำทางคุณและคนสุดท้ายครับคุณเมย์วัย72ปีจงชำระเงินตามใบแจ้งหนี้อย่าให้เงินเป็นเป้าหมายชีวิตของคุณจงบริหารเงินของคุณเลือกงานที่คุณทำแล้วมีความสุขเพราะคุณจะต้องใช้เวลามากมายไปกับการทำงานนั้นและอีกข้อหนึ่งที่ผมอ่านเจอนะครับจงเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์จากวัยชราท่านหนึ่งครับอายุ82ปีจงเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้ค้นพบเลยก็คือพอเราอายุมากขึ้นความสุขมันจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากเลยไม่มีใครพูดถึงเงินสักคนเดียวครับไม่มีเลยครับคุณผู้ฟังไม่มีใครพูดถึงชื่อเสียงหรือความมั่งคั่งภายนอกแม้แต่คนเดียวครับ
ถ้าบอกอย่างมากก็คืออย่าเป็นหนี้มากจนเกินตัวนั่นเองอย่าไปหาความสุขสำราญภายนอกมากจนเกินไปเพราะเดี๋ยวมันจะทุกข์ระทมไปทั้งชีวิตนี่ก็เป็นบทเรียนสุดท้ายที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับจากประสบการณ์ของผู้ที่ผ่านโลกมามากและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ The Library อย่างลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับเราได้ทำเนื้อหาพิเศษไว้ที่ไม่ได้ลงในสื่อสาธารณะในที่อย่างนั้นจะมีทั้งความรู้ตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองหรือเนื้อหาที่ผมนำไปใช้ในการบรรยายและบางศาสตร์เองก็เป็นความรู้ด้านมืดนะครับที่ผมไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้ผมเลยขอนำไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์หากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้นะครับสามารถเข้าไปได้ที่ www.thelibrarylearn.com แล้วเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับและในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ผมยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันเพราะสุดท้ายแล้วความรู้คืออิสรภาพของพวกเราเชื่อในความสามารถการเรียนรู้ของทุกท่านและศักยภาพการเรียนรู้ของพวกเราเมื่อมันสูงขึ้นอิสรภาพมันก็จะสูงขึ้นตามสิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนและสิ่งนี้แหละครับคือปณิธานและเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสินขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ